รับเข้าสู่ช่อง Runner Pedia ช่วง First Marathon ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะก็เป็นวีคที่ 7 แล้วนะคะที่เรามาเจอกันนะคะผ่านไปครึ่งทางแล้วนะคะสำหรับการซ้อมมาราธอนของอ้อมนะคะก็ค่อนข้างจะหนักเหมือนกันนะคะสำหรับมาราธอนแรกของอ้อมนะคะแต่ว่าครึ่งทางหลังเนี่ยดูแล้วน่าจะหนักกว่ามากๆแน่ๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะนอกจากอ้อมจะมาแชร์ตารางมาราธอนแล้วนะคะอ้อมก็ยังจะมาแชร์การดูแลตัวเองระหว่างซ้อมมาราธอนด้วยนะคะเพราะว่าก็มีเพื่อนๆใน Facebook เนาะสอบถามเข้ามานะคะว่าดูแลตัวเองยังไงนะคะก็วันนี้ก็อยากมาตอบเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับวีคที่ผ่านมานะคะตารางซ้อมของเราก็จะเป็นวันแรกเนี่ยก็จะเป็นการวิ่งอินเทอร์วัลนะคะ1 กิโลเมตรนะคะคุมเพส420จำนวน8เซตด้วยกันค่ะวันที่2เนี่ยจะเป็นการวิ่งลองรันนะคะ20 กิโลเมตรคุมเพส510ค่ะวันที่3นะคะจะเป็นการวิ่งอินเทอร์วัลนะคะ3 กิโลเมตรนะคะคุมเพส430จำนวน3เซตด้วยกันค่ะแล้วก็วันสุดท้ายนะคะเป็นโปรแกรมของตารางแข่งนะคะเป็นการวิ่ง10 กิโลเมตรนะคะคุมเพส430ที่บางแสน10ค่ะสำหรับตารางซ้อมของอ้อมในวีคที่ผ่านมานะคะก็ค่อนข้างจะเลทไปสักนิดนึงนะคะเพราะว่าด้วยอุปสรรคบางอย่างนะคะสำหรับวันแรกนะคะวันจันทร์นะคะอ้อมเริ่มพักก่อนนะคะแล้วก็พอวันอังคารนะคะจริงๆอ้อมต้องซ้อมโปรแกรมอินเทอร์วัลเนาะแต่ว่าเนื่องด้วยวีคที่แล้วเนี่ยอ้อมเป็นรอบเดือนนะคะก็เลยต้องทำให้หยุดพักเพิ่มไปอีก1วันนะคะก็เริ่มต้นซ้อมด้วยวันพุธเนาะซึ่งวันพุธเนี่ยก็เป็นโปรแกรมอินเทอร์วัลนะคะ1 กิโลเมตรนะคะคุมเพส420จำนวน8เซตด้วยกันนะคะอ้อมก็จบมาได้ด้วยเพส415นะคะซึ่งรองเท้าที่อ้อมใช้นะคะก็จะเป็นคู่นี้นะคะเป็นเน็กเปอร์เซ็นต์3นะคะคือคู่นี้อ้อมเพิ่งได้มาใหม่เนาะแล้วก็มีความตั้งใจว่าจะเอาคู่นี้ไปมาราธอนด้วยนะคะก็เลยเริ่มใช้เป็นคู่นี้ซ้อมนะคะด้วยเพจที่เร็วแล้วก็ด้วยเพจที่ใกล้เคียงกับเพจมาราธอนนะคะอ้อมก็เลยใช้เป็นคู่นี้นะแล้วก็วันถัดมานะคะก็ต้องเป็นวันถัดมาต้องเป็นโปรแกรมลองรัน20 กิโลเมตรนะคะแต่เนื่องด้วยอ้อมออกไปซ้อมช่วงเย็นเนาะซึ่งก็ออกไปเย็นมากแล้วนะคะแล้วก็ออกไปซ้อมที่สนามโรงเรียนนะคะอ้อมก็กังวลว่ามันน่าจะไม่ทันบวกกับวันนั้นเนี่ยฝนตกช่วงเย็นด้วยนะคะอ้อมก็เลยเปลี่ยนโปรแกรมลองรัน 20K เนี่ยเป็นซ้อมอินเทอร์วัลก่อนนะคะก็เป็นการซ้อมอินเทอร์วัลนะคะ3 กิโลเมตรนะคะคุมเพส430จำนวน3เซตด้วยกันค่ะซึ่งเซตแรกเนี่ยอ้อมก็คุมเพสมาได้428นะคะเซตที่2 428แล้วก็เซตสุดท้าย431ค่ะก็พยายามคุมให้สเตเบิลที่สุดนะคะอ้อมก็จบมาที่เพส42เพสเฉลี่ย429ค่ะรองเท้าที่ใช้วันที่ไปอินเทอร์วัลนะคะอีกวันหนึ่งจะเป็นเน็กเปอร์เซ็นต์2นะคะเพราะว่าวันนั้นฝนตกเนาะก็เลยยังไม่ได้ใส่เน็กเปอร์เซ็นต์3ซ้อมนะคะเพราะว่ายังทำใจไม่ได้ที่น้องจะเลอะเนาะก็เลยหยิบคู่เดิมไปซ้อมอินเทอร์วัลก่อนนะคะก็จะเป็นคู่นี้นะสำหรับวันถัดมานะคะเป็นวันศุกร์นะคะอ้อมก็คิดว่าหลังจากที่วิ่งอินเทอร์วัลมาเนี่ยอาการรองช้ำของอ้อมเนี่ยก็เริ่มกลับมาแล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นวิ่งเร็ว2วันติดเนาะอ้อมก็มีแบบรู้สึกมีอาการรองช้ำนะคะรู้สึกเจ็บที่ฝ่าเท้านะคะสิ่งที่อ้อมทำก็คืออ้อมเปลี่ยนโปรแกรมซ้อมเป็น Recovery Run นะคะแล้วก็วันศุกร์เนี่ยพอลงไป Recovery Run เนี่ยช่วง Warm Up เนี่ยช่วงกิโลที่1เนี่ยก็คือเริ่มวอร์มอัพนะคะรู้สึกเจ็บฝ่าเท้าก็เลยทำให้อ้อมแบบหยุด recovery กันไปด้วยนะคะก็คือพักเลยนะคะเพราะว่าถ้าอ้อมรู้สึกเจ็บพอวอร์มอัพแล้วรู้สึกเจ็บเนี่ยอ้อมจะไม่วิ่งนะคะอ้อมก็จะพักให้ตัวดีก่อนถึงจะไปซ้อมวิ่งนะคะเพราะว่าการเซฟตัวเองการวิ่งในวันที่ร่างกายพร้อมเนี่ยอ้อมรู้สึกว่ามันจะมีประสิทธิภาพที่สุดค่ะแล้วก็พอมาวันเสาร์นะคะเนื่องด้วยวันอาทิตย์อ้อมมีรายการแข่งเนาะพอมาเป็นวันเสาร์เนี่ยอ้อมก็เลยเลือกที่จะพักแทนที่จะซ้อมนะคะก็เป็นพักวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ด้วยกันนะคะแล้วก็รายการแข่งวันอาทิตย์นะคะจะเป็นแข่งรายการบางแสน10ที่จังหวัดชลบุรีนะคะเป็นระยะ10 กิโลเนาะซึ่งก็ต้องคุมเพส430ค่ะแล้วก็พยายามที่จะคุมเพสนี้ให้ได้นะคะช่วง5 กิโลแรกเนี่ยก็ค่อนข้างคุมเพสได้ดีเลยค่ะก็คุมไปได้ต่ำกว่า430นะคะแต่ช่วง5 กิโลหลังเนี่ยเป็นช่วงขึ้นเขาเนาะถ้าเพื่อนๆเคยไปก็จะเห็นสนามของบางแสน10นะคะจะเป็นเขา3 มุกนะคะก็มีเพจหลุดไปแต่ก็พยายามวิ่งให้ดีที่สุดค่ะแต่ว่าพอลงมาจากเขาแล้วเหมือนตัวเราเหนื่อยอะค่ะมันทำให้เราไม่สามารถที่จะคุมเพจได้นะคะก็จบมาที่เพจ433ค่ะด้วยระยะทางในการมินนะคะ10.1 กิโลเมตรค่ะเวลา46 นาทีค่ะก็
ถือว่าค่อนข้างทำได้ดีนะคะ เมื่อดูจาก PB สนามเนาะเพราะว่าปีที่แล้วนะคะอ้อมวิ่งไปประมาณ47 นาทีกว่านะคะปีนี้ก็จบมาที่46 นาทีค่ะค่ะสำหรับรองเท้าที่อ้อมใส่บางแสน10นะคะก็จะเป็นเน็กเปอร์เซ็นต์3ค่ะก็เริ่มใช้คู่นี้แข่งแล้วนะคะก็จะเป็นรองเท้าคู่นี้เนาะสำหรับคู่นี้ความรู้สึกก็คือแบบน้องก็รู้สึกใส่สบายเท้านะคะแต่ดีดสู้เน็กเปอร์เซ็นต์2ไม่ได้นะคะแต่ด้วยอ้อมเป็นคนรองเท้าเต็มเนาะก็เลยรู้สึกชอบคู่นี้มากกว่าค่ะค่ะแล้วก็วันถัดมานะคะก็คือเป็นวันจันทร์เนาะจริงๆวันจันทร์ก็ตั้งใจจะหยิบโปรแกรมลองรันมาซ้อมเลยนะคะแต่ว่าด้วยความเร็วที่เราใช้ต่อเนื่องนะคะเรารู้สึกว่าเท้าเราเนี่ยยังเหนื่อยเกินไปนะคะอ้อมก็เลยเลือกที่จะวิ่ง Recovery Run แทนค่ะเป็น Recovery Run 30 นาทีนะคะส่วน Recovery Run เนี่ยอ้อมจะใช้อีกคู่หนึ่งนะคะซึ่งก็เป็นคู่นี้เป็นอัลต้านะคะคู่นี้เป็นรองเท้าที่ใส่สบายมากสำหรับอ้อมเนาะพอไป Recovery Run อ้อมก็เลยเลือกที่จะหยิบคู่นี้ไปใส่เนาะค่ะแล้วก็วันสุดท้ายนะคะก็คือวันอังคารนะคะก็วันนี้ที่มาช้าเนี่ยก็เพราะว่าซ้อมอยู่นะคะแล้วก็พอมาวันอังคารเนี่ยอ้อมก็ออกไปซ้อมลองรันนะคะช่วงเย็นเนาะอันนี้ก็วิ่ง20 กิโลคุมเพจ510นะคะก็ช่วงแรกเนี่ยช่วงครึ่งแรกเนี่ยอ้อมก็วิ่งคุมเพจได้ค่อนข้างดีเลยนะคะเพราะว่ามีพี่มินเป็นเพเซอร์ให้นะคะจนกระทั่ง10 กิโลหลังนะคะกิโลที่11จนถึงกิโลที่15เนี่ยเราก็ยังคุมเพจเองได้อยู่นะคะแต่พอเข้าช่วงกิโลที่15เนี่ยลองช้ำมาค่ะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเจ็บเท้าแต่ว่าในความเจ็บเท้าของเราก็รู้สึกว่ามันยังไปต่อได้นะคะอ้อมก็เลยตัดสินใจวิ่งต่อนะคะจนจบ20 กิโลค่ะซึ่งช่วง5 กิโลหลังเนี่ยคือเพจคุมไม่ได้นะคะคือหลุดแต่ก็พยายามวิ่งให้จบตามโปรแกรมนะคะก็เพจเฉลี่ยจบมาที่512นะคะก็ถือว่าเพจเฉลี่ยค่อนข้างโอเคเลยแต่ว่าการคุมเพจในช่วง5 กิโลหลังเนี่ยทำได้ไม่ดีนะคะก็หลังจากที่วิ่งเสร็จเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าเจ็บเขาเรียกว่าอะไรมีอาการค่อนข้างเจ็บเลยนะคะก็ทำให้อ้อมต้องดูแลตัวเองโดยการที่แช่น้ำเย็นก่อนนะคะหลังจากนั้นก็ใช้ลูกบอลกลิ้งเนาะเพื่อแบบว่าให้ตัวฝ่าเท้ามันบรรเทาค่ะตอนนี้ก็รู้สึกดีขึ้นแล้วนะคะอ้อมก็ดูแลตัวเองประมาณนี้เนาะแล้วก็ตอนช่วงที่ซ้อมลองรันเนี่ยอ้อมจะใส่รัดน่องตลอดนะคะเพื่อเซฟการใช้กล้ามเนื้อเนาะเพราะอ้อมเคยมีปัญหมีปัญหาที่กล้ามเนื้อนะคะปรีนตอนนั้นเจ็บขาเนาะทำให้ต้องหยุดพักไปนะคะตอนนี้พอเริ่มซ้อมลองรันเนี่ยอ้อมจะใส่ที่รัดกล้ามเนื้อตลอดเลยนะคะเพื่อป้องกันการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อค่ะค่ะสำหรับตารางวิ่งที่ผ่านมาของอ้อมก็มีประมาณนี้นะคะเรามาดูตารางวิ่งของวีคที่7กันบ้างนะคะซึ่งตารางวิ่งของก่อนจะไปตารางวิ่งของวีคที่7เดี๋ยวอ้อมขอสรุปlast week ของอ้อมก่อนนะคะก็คือ last week ก็คือวิ่งมาทั้งหมดเนี่ยอ้อมวิ่งไปทั้งหมด62.7 กิโลเมตรนะคะแล้วก็รวมเดือนนี้นะคะเดือนกันยายนทั้งหมดเนี่ยอ้อมวิ่งไปทั้งหมด133.4 กิโลเมตรค่ะค่ะสำหรับวีคที่7นะคะตารางวิ่งของเราก็มีทั้งหมด4วันเหมือนเดิมเลยนะคะวันแรกเนี่ยเป็นการวิ่ง800 เมตรนะคะก็คือควรให้คุมเวลา200 วินาทีนะคะหรือว่า3 นาที 20 วินาทีนะคะจำนวน8 เซตด้วยกันค่ะแล้วก็วันที่2เนี่ยจะเป็นการวิ่งอินเทอร์วัลนะคะ5 กิโลเมตรนะคะคุมเพจ440จำนวน2 เซตด้วยกันค่ะค่ะแล้วก็วันที่3นะคะจะเป็นการวิ่งลองรัน25 กิโลเมตรนะคะคุมเพจ510นะคะค่ะแล้วก็วันสุดท้ายนะคะจะเป็นการวิ่ง12 กิโลเมตรนะคะคุมเพจ5ค่ะค่ะสำหรับวีคนี้ก็ค่อนข้างจะเข้มข้นขึ้นเลยทีเดียวนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ซ้อมไปด้วยกันนะคะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับอ้อมได้ที่ใต้ description เนาะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังซ้อมอยู่นะคะก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะค่ะสำหรับ EP นี้ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังซ้อมมาราธอนอยู่อ้อมก็อยากเป็นกำลังใจให้นะคะซ้อมไปด้วยกันแล้วก็ไปวิ่งด้วยกันค่ะสำหรับ EP นี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับเฟิร์สมาราธอนค่ะสำหรับ EP นี้บ๊ายบายค่ะ